บนโซเชียลมีการแชร์ข้อมูลแนะนำว่าหากจอดรถในห้างหรือโรงแรมแล้วรถหายห้างต้องรับผิดชอบโดยเมื่อรถหายให้รีบไปซื้อสินค้าเพื่อนำใบเสร็จมาเป็นหลักฐานชัวร์เหรอคุณชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับทนายความจากเพจทนายเพื่อนคุณครับตกลงที่แชร์กันนี้จริงไหมครับจริงบางส่วนไม่จริงบางส่วนครับไม่จำเป็นต้องมีใบเสร็จในการซื้อสินค้าหากเราไปซื้อสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งแต่ห้างเนี่ยไม่มีเท่ากับเราเป็นลูกค้าที่ใช้บริการห้างแล้วเราไม่จำเป็นต้องมีใบเสร็จตรงนี้เรากลับออกมาถ้ารถหายเนี่ยห้างก็ยังต้องรับผิดอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าเรามีใบเสร็จสินค้าเนี่ยมันก็เป็นหลักฐานเพิ่มความหนักแน่นในการไปดำเนินการทางคดีมากกว่าไม่ใช่กฎหมายที่ฟันธงลงไปว่าหากไม่มีใบเสร็จห้างจะหลุดพ้นจากความรับผิดดังนั้นใบเสร็จจึงไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญอยู่ที่ว่าเราเนี่ยได้ไปจอดรถในห้างมีการล็อกรถแล้วหรือไม่เก็บบัตรจอดรถไว้แล้วหรือไม่กุญแจเราไม่ได้ลืมไว้ที่ไหนเมื่อรถหายโดยที่ไม่ได้เกิดจากความประมาทของเจ้าของรถเนี่ยห้างต้องรับผิดชอบสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องไม่ประมาทครับโดยมากแล้วเนี่ยเจ้าของรถจะมีประกันภัยภาคสมัครใจประกันภัยรถหายเมื่อรถหายเนี่ยให้รีบแจ้งประกันภัยทันทีให้แจ้งห้างทันทีบริษัทประกันภัยก็จะชดใช้สินไหมทดแทนให้กับเราส่วนบริษัทประกันภัยเขาก็จะไปดำเนินการฟ้องร้องเอากับตัวห้างสรรพสินค้าหรือบริษัทรักษาความปลอดภัยกรณีนี้สืบเนื่องจากการที่ศาลฎีกามีคำตัดสินอย่างเป็นทางการแต่เดิมที่ห้างจะแจกบัตรจอดรถแล้วในหลังบัตรจะเขียนในทำนองว่าไม่ใช่การรับฝากรถทรัพย์สินหายไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นแต่ศาลฎีกาได้วางบรรทัดฐานว่าข้อตกลงลักษณะนี้เป็นข้อตกลงของห้างเพียงฝ่ายเดียวเจ้าของรถไม่ได้ตกลงด้วยข้อตกลงดังกล่าวเป็นโมฆะไม่อาจยกเว้นความรับผิดของห้างได้ห้างยังต้องรับผิดอยู่ต่อมาห้างจึงลดระดับไม่ต้องแจกบัตรใช้กล้องวงจรปิดเท่านั้นแต่ศาลท่านก็ยังมองว่าผู้ซื้อสินค้าเนี่ยเลือกสถานที่จอดรถเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งในการซื้อสินค้าฉะนั้นเนี่ยห้างต้องดูแลทรัพย์สินลูกค้าของตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าปล่อยความเสี่ยงให้อยู่กับลูกค้าเพียงคนเดียวแต่ถ้าเจ้าของรถประมาทเช่นทำกุญแจตกหล่นเองหรือลืมล็อกรถมันต้องเฉลี่ยความรับผิดแต่สิ่งที่ไม่ควรทำคือจอดแล้วจอดครับจอดห้างนี้แต่ไปทำธุระที่อื่นกรณีที่ห้างเนี่ยไม่ได้เก็บค่าที่จอดรถเลยแล้วเราเอารถไปจอดที่ห้างแต่ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดจับภาพชัดว่าเราไม่ได้ใช้บริการที่ห้างเลยนั่งรถไปทำธุระที่อื่นแล้วกลับมารถหายมันยังไม่มีคำพิพากษาฎีกาตัดสินออกมาแต่จะเป็นข้อต่อสู้ของห้างอยู่แล้วว่าลูกค้าท่านนี้ไม่ได้มาใช้บริการที่ห้างสรรพสินค้าเลยถ้าเราไม่ได้ทำประกันเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เงินก็จะช้าลงไปอีกอย่างไรก็ตามสำหรับโรงแรมและรีสอร์ทนั้นจะต้องมีการเข้าพักด้วยนะครับไม่เหมือนกันซะทีเดียวครับคือเจตนาของโรงแรมเนี่ยคือต้องเป็นการเข้าพักแต่หากว่าเราไปจอดรถในโรงแรมเนี่ยแต่เราไปทำอย่างอื่นเช่นร้านค้าหรือนวดแผนไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกี่ยวกับการเข้าพักหากรถหายเนี่ยทางโรงแรมไม่ต้องรับผิดชอบจะต่างกับกรณีห้างสรุปแล้วเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นอย่างไรครับผมแนะนำว่าควรแชร์ต่อนะครับมันเป็นการเพิ่มพยานหลักฐานแต่ต้องระบุให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าห้างสรรพสินค้าหรือรีสอร์ทหรือโรงแรมเนี่ยมีการใช้ข้อกฎหมายที่ต่างกันหากเราไม่ประมาทและพยายามลดความเสี่ยงอย่างเต็มที่ก็จะช่วยให้ไม่ต้องเผชิญกับปัญหาปวดหัวที่จะตามมาครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์